ายถ่ายไม่ติดใส่เพลย์โอเคแปลงร่างพับลงมาแล้วก็เปิดฝาอีกด้านลงมานะครับเปิดประตูตัวดีกว่ามั้ยได้ไหมจ้าช่วยแล้วแล้วก็ล็อกตัวนี้แม่ล็อกตัวข้างตัวยาวตรงนี่ไงตัวนี้ไม่ได้ล็อกเลย